คือง่ายๆเลยเราอยากจะให้คนจดจำเราในภาพของความสุขมากๆถ้าทำได้ผมจะดีใจมากถ้าเกิดพูดตรงๆเลยก็คือเป็นคนที่จริงๆมันไม่ห่างกันมากอะคือ of course มันอยู่แล้วคืออยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขตอนได้เห็นเราได้ดูผลงานเราคือจริงๆอันนี้ก็คือ1ความสุขแล้วสวัสดีครับจูนครับดังนัทชัยครับปีที่แล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่พอสมควรเอาจริงเป็นปีมันเป็นปีของการเติบโตมากๆเพราะว่าได้ทำอะไรหลายอย่างมากทำคอนเสิร์ตได้ทัวร์รอบโลกได้ไงไปงานแฟชั่นต่างประเทศแฟชั่นวีคไปหลายๆอย่างไปทำถ่ายโฟโต้ชูตได้แบบเจองานแปลกๆเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นปีของการเติบโตของผมจริงๆครับอย่างปีที่แล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบ interesting มากๆเพราะมันมีหลายพาร์ทไงมีแบบทั้งคอนเสิร์ตมากมายอีเวนต์แล้วก็ได้ทำอะไรที่ตัวเองแบบรักด้วยเราก็รู้สึกว่าแบบถ้าปีที่แล้วมันดีขนาดนั้นปีนี้ก็อยากจะให้มันแบบดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมว่ามันอยู่ที่แบบการบาลานซ์มากกว่าการบาลานซ์ว่าแบบแบบเราให้สิ่งไหนเป็นแบบ priority ของเราแล้วก็ทำกันบ้านกับมันเยอะๆแบบอะไรที่แบบมันใหม่อะไรเงี้ยเราก็ต้องทำกันบ้านมันเยอะๆตั้งใจกับมันแบบทุ่มเทเวลาให้มันอะไรอย่างงี้มากกว่าสำหรับผมรู้สึกว่าเหมือนปีที่แล้วผมชอบออกนอกกรอบของตัวเองมากๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าทำงานตรงนี้มันต้องหาไฟพี่ถ้ามันไม่มีไฟมันจะแบบมันจะทำงานแบบไม่มีความสุขก็เลยจะหาอะไรที่มันใหม่ๆที่รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำง่ายจนเกินไปผมรู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วไม่ได้ทำดีด้วยนะแต่ว่าได้ลองทำแล้วค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนมันเหมือนแบบเราได้ทำหลายอย่างแล้วก็เหมือนทำได้หลายอย่างมากๆในปีนี้ครับสมมติว่ามี7วันใช่ไหมเขามอบมาแล้ว5วันอีก2วันที่เหลือเรามาเติมส่วนที่ขาดหายไปอย่างเช่นแบบบางอย่างที่ผมไม่เคยทำไม่เคยปีนเขาก็อยากลองไปปีนเขาไม่เคยร้องเพลงแนวนี้ก็ไปร้องเพลงแนวนี้ใช่คลาสที่แบบแปลกๆที่ผมไม่เคยเข้าไปเรียนอะไรเงี้ยก็จะเข้าไปเรียนอยู่ดีวันหนึ่งอยากเรียน acting ก็ไปเรียน acting โดยที่จริงๆไม่จำเป็นต้องไปเรียนเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบซีรีส์ upcoming แบบซีรีส์ที่กำลังมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ว่างๆก็ไปเรียน acting กับครูบ้างอะไรบ้างแบบมานั่งเหมือนวิเคราะห์ตัวเองมานั่งว่าปีนี้เราเจออะไรแล้วข้างในเราเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้วเราอยากจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวครับแต่แค่เราทุกอย่างที่เปลี่ยนมันก็ยังเป็นเราอยู่ใช่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็นกับสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นสิ่งนี้สำคัญมากในปีนี้สำหรับผมคือจริงๆก็อยากทำวงการอยู่เรื่อยๆแหละครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นแบบการ up skill ในหลายๆอย่างที่เราอาจจะโอเคแบบไม่ได้แบบมี mastery ด้านนี้เราก็อาจจะแบบ upgrade skill มันไปเรื่อยๆเพราะแบบการเรียนรู้หรือการพัฒนามันแบบมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วก็คือมันต้องเก่งขึ้นทุกปีแบบ at least แบบแบบให้คนที่แบบมองเรามาแบบมันมีการพัฒนาตลอดเวลาคือถ้าในด้านวงการใช่ไหมครับสำหรับดังเอาจริงๆดังก็มันคือเรื่องที่มันติดขัดกับดังมานานแหละหมายถึงเรื่องกับครอบครัวคือเหมือนเขาจะเป็นคนค่อนข้างแบบ very แบบกลางปีกมาตลอดอย่างเงี้ยคือเราทะเลาะกันเรื่องนี้เยอะมากเลยนะเยอะมากๆเลยอันนี้คือไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยจริงๆมันก็เป็นแบบช่วงเครียดนะมันก็เครียดเหมือนกันกับครอบครัวบางทีคือเหมือนเราอยากจะซัพพอร์ตเขาหรือว่าแบบมีไอเดียอะไรเงี้ยคือบางทีเขากลัวมากจนเกินไปว่าดังยังไม่พร้อมหรอกอะไรเงี้ยคือพ่อก็จะพูดอย่างนี้แม่ก็จะพูดอย่างนี้
ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟกับดังมากๆเลยเพราะรู้สึกว่าแบบอยาก move ได้ freely ทำอะไรก็เป็นความคิดเราตัวของเรา support เขาได้เต็มที่ไว้ใจดัง คือแบบอย่างน้อยตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่อะดังรู้สึกว่าเห็นดังพลาดอะโดยที่เขายังมีชีวิตอยู่มันดีกว่าวันที่เขาไม่อยู่แล้วอะผมเลยรู้สึกว่าแบบ ไม่รู้จะบอกยังไงกับครอบครัวนะ แต่แบบแบบอันนี้คือเรื่องจริงๆอะไม่เคยแชร์ที่ไหนมาก่อนเลย ด้วยความรักแหละ แต่ว่าแบบเหมือนก็อยากจะแบบนี่ก็รู้สึกว่าเราก็โตแล้วระดับหนึ่ง ก็เลยอยากจะแบบตอบแทนบุญคุณทุกอย่าง ให้เขาที่เขาเลี้ยงเรามาถึงทุกวันนี้ ทุกคนเลย ใช่ครับผมแบบไม่ใช่แค่พ่อแม่นะแบบไหนจะปู่ย่าตายายแบบเยอะไปหมดที่อยู่ข้างหลัง อยากจะแบบแบบโชว์ให้เขาดูว่าแบบ เราก็มีประสิทธิภาพเท่าพ่อนะ ใช่ครับผม พ่อจะห่วงตำแหน่งนี้มาก ตำแหน่งหัวหน้าครอบครัว คือไม่ให้สักทีแต่คือแบบตอนแรกๆอาจจะแบบมันดูพูดบ่อยมันอาจจะดูเหมือนโจ๊กอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันแบบค่อนข้างแบบเซนซิทีฟมากในครอบครัวอะไรเงี้ยเหมือนเขาอาจจะกลัวเกินไปอะไรเงี้ยรักกันมากห่วงกันเกินอะไรเงี้ยมีคอน FLICT คอนฟ lict อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับผมว่าผมรู้สึกว่านี้เป็นหนึ่งในสาเหตุเหมือนกันที่มันเกิดขึ้นใช่ครับผม แต่เป็นคอนฟ lict ที่น่ารักนะครับ คอนฟ lict ที่น่ารักแหละ แต่ก็อยากจะผ่านมันให้ได้ครับผมแล้วต้องรอ timing ใช่แต่ก็ทำเต็มที่กับทุกอย่างนะที่ทำตลอดไม่ว่าจะแบบวงการทำอาหารทำขนม คือพยายามจะโชว์ให้เขาดูแบบทุกจุดว่าแบบนี่คือแพชชั่นเราสิ่งที่เราทำออกมาแบบตั้งใจทุกอย่างทุกขบวนการ คือเราลงหมดเลย ก็เลยแบบ แต่ก็ยังดีที่เขาคอยมองข้างหลังให้ คือก็ยังดีแหละตรงนี้ครับผมแล้วนอกจากนี้มีน้องสาวอีก น้องสาวก็ยังเรียนอยู่เลย จริงๆก็อยากจะซัพพอร์ตน้องสาวเหมือนกันนะ แบบแบบคือตอนนี้แม่ก็ยังแบบซัพพอร์ตน้อง แต่ว่าดังอยากจะช่วยในฝั่งนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย มุมมองครอบครัวที่แบบผมมองไปที่ดังอะผมแค่รู้สึกว่าผมมองว่าเขาทำได้ดีแหละเขาทำได้ดีในจุดที่เขาทำผมก็คงไม่ได้คิดหรอกว่ามันอาจจะไม่ได้มีเด็ก24อายุ24คนไหนที่ทำได้ขนาดนี้ในแบบอยู่ในจุดที่แบบประสบความสำเร็จแบบนี้นึกออกไหมแบบผมรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้เครียดเยอะ เพราะว่าอยากให้เห็นว่าแบบก็ทำได้ดีอะจริง เช่น ๆ กันเช่นกัน ไม่ได้อวย แต่ว่ารู้สึกว่าจุดที่นายยืนก็เป็นจุดที่แบบดีแล้วอะมันก็คงไม่ได้ง่ายหรอก แต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางที่โอเคที่แบบพ่อแม่เขาก็คงอาบน้ำร้อนมาก่อนอะไรเงี้ยเขาก็คงเห็นบางอย่างที่แบบเขาเป็นห่วงลูกเขาซึ่งเป็นสิ่งที่น่ารักอยู่แล้วของผมมันของเขาเป็น เรื่องของ มีคนกลางปีกใช่ไหม ส่วนผมต้องกลางปีกอยู่เสมอก็เลยแบบรู้สึกว่าเรากลางปีกเร็วกว่ากำหนดด้วยซ้ำในจุดที่แบบในส่วนตัวนะในใจผมแบบผมไม่อยากกลางปีกอะไรทั้งนั้นผมแบบผมอยากจริงๆผมอยากมีชีวิตวัยรุ่นปกติของผมแต่สุดท้าย ทุกอย่างมันบังคับให้เราโต บังคับให้เรากลางปีกอะไรเงี้ย แล้วด้วยความรักด้วยอะไรต่างๆนานาด้วยแบบคุณแม่ก็ปลูกฝังให้ผมรักน้องของผมมากๆ ผมแบบรักน้องแบบตายเรื่อยๆอะคือผมกับแม่แทบจะเป็นคนเดียวกันแล้วที่ว่าแบบสมมุติว่า ถ้าวันนี้จุงกับแม่จุงนะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องผมรอด ผมก็พร้อมตายวันนี้เลย ส่วนทุกอย่างที่เข้ามาต่างๆนานาแบบโอกาสต่างๆล้วนเป็นเบเนฟิตสำหรับผม มันก็เลยทำให้เห็นว่าแบบ ทุกอย่างที่เข้ามา มันจะเป็นความสุขเสมอเลยที่แบบโอกาสต่างๆ มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหนื่อยแหละแต่ว่าแบบสุดท้ายมันก็แฮปปี้กับการทำงานใช่ครับพูดได้เลยว่าการเป็นหัวหน้าครอบครัวเหนื่อยอยู่แล้วเหนื่อยมาก ใช่ ถ้าคุณมานั่งดูค่าใช้จ่ายเด็กไปโรงเรียน1 คนอะเอาแค่1 คนโหพี่ปีนึงก็1 ล้านแล้วอะเข้าใจป่ะแล้วกี่คน3 คน ปีหนึ่ง3 ล้าน กว่าจะจบนู่นนี่นั่นกี่ล้านนะพี่ กว่าเด็กคนหนึ่งจะโตมาเป็นแบบเข้ามหาลัยได้ ม
มันก็เหนื่อยใจในจุดๆนั้น แต่ว่ามันก็แฮปปี้เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำหลายอย่างที่เราได้ชอบทำด้วยผมลัคกี้ด้วย อืม นอกจากทำงานแล้วขยันอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมโชคดีด้วย ผมได้สภาพแวดล้อมที่ดี เจอคนดีๆ เจอผู้ใหญ่ดีๆ อันนี้คือวาสนาผมเลยขอบคุณมากจริงๆผมไม่รู้จะขอบคุณยังไง ก็เก่งมากๆเหมือนกัน ที่แบบ คือเขาอาจจะแบบมีเรียกว่าไงมีฟรีดอมในการแบบถ้าเกิดพูดถึงปัญหาครอบครัว มันคนละแบบจริงๆนะคือแบบต่างคนต่าง มีปัญหาคนละแบบอะคือเอาจริงๆเรามองหน้าคนคนหนึ่งอะเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าแบบคนเนี้ยเจออะไรมาบ้างอะแบบเห็นยิ้มอะแต่แบบข้างในเขาอาจจะสู้อะไรกันมาเยอะมากๆ ซึ่งรู้สึกว่ามันดีเหมือนกันนะที่แบบได้มาพูดคุยได้มาแชร์ประสบการณ์อะไรเงี้ยรู้สึกโอเคเลย คนหนึ่ง day one นะ day one นี่รู้สึกว่าแบบเหมือนมันเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยอะแบบหมายถึงทุกอย่างคือเราตกใจไงเพราะเรามาจากเด็กที่แบบเรียนหนังสือมาก่อนเด็กเล่นกีฬาเรียนหนังสือ คือวันๆเอาแค่เนี้ยแต่ก่อนนะแต่พอแบบได้มาวงการมันเปิดโลกเราเหมือนกันนะแบบโลกของการแสดงโลกของ acting ว่าแบบแบบคนเรานี่แบบสามารถสวมได้หลายบุคลิกเหมือนกันนะใช่แต่พอโตขึ้นมาเรื่อยๆถ้าสำหรับดังเลยนะดังรู้สึกว่าเป็นตัวเองดีที่สุดอะแบบสุดท้ายแล้ว แค่แบบมันก็จะต้องมีคนรักเราคนไม่รักเรารู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่การที่ไม่ฝืนสวมหน้ากากอะผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สบายใจที่สุดละซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับก็เริ่มที่จะต้องเรียนรู้อะไรมากขึ้น การใช้ชีวิตข้างนอกที่แบบไม่ได้ตอนไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายรูปแบบก็ต้องค่อนข้างเรียนรู้จากพ่อต่อมีพ่อจะสอนอะไรบ้าง เราก็ไปนั่งเรียนรู้ตลอดอะคือถ้าวันไหนที่อาจจะเห็นว่าไม่ได้มีงานหรือว่างอะไรเงี้ยวันหยุด มันก็เหมือนไม่ได้หยุดเหมือนกันเพราะมันก็คือต้องไปเรียนรู้วิชาเพิ่มตลอดเวลา เป็นไงบ้าง ที่ว่าโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ สุดขั้วเลยอะรู้สึกว่าแบบกลับไปตอนนั้นรู้สึกขำตัวเองว่าแบบตอนนั้นทำไมร้องเพลงเป็นแบบนั้นนะทำไมวันนั้นกูทำผมทรงนั้นนะ เอ้ยทำไมตอนนั้นคิดอะไรอยู่ถึงใส่เสื้อตัวดีนะ เอาจริงว่าอันเนี้ยทุกคนเป็นด้วย ไม่มันสุดขั้วไงเพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่ได้มีมานั่งดูเทสแฟชั่นไม่ได้นั่งเสพสื่อแฟชั่นไม่ได้มานั่งเขียนเพลงไม่ได้มานั่งมาสนใจอะไรแบบเนี้ยหรือว่าแต่ก่อนก็ไม่ได้ชอบถ่ายรูปอะไรขนาดนั้นเนอะไหมสุดท้ายทุกอย่างมันแบบมันค่อยๆป้อนเข้ามาด้วยแบบเสพแบบสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วย เราได้มีโอกาสได้ทำงานในหลายๆด้านคือเป็นโอกาสของผมแหละ รู้สึกว่าผมแบบมองกว้างขึ้นเยอะ ได้เห็นอะไรกว้างขึ้นเยอะ ในหัวผมมีอะไรเยอะมากที่อยากจะทำณตอนเนี้ย บางครั้งผมไม่รู้ว่าผมเหมาะไหม ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือไม่ แต่ว่าสุดท้ายผมก็จะเอาตัวเองอะไปอยู่ในจุดนั้น จะเอาตัวเองไปอยู่กับคนแบบนั้น ผมอยากลองเป็นแบบนี้ดู ผมอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไง ผมอยากรู้ว่าเขาใช้ชีวิตแบบนี้แล้วเขารู้สึกยังไง ผมก็จะเอาตัวเองมาอยู่ตรงนั้น เราเป็นกระดาษสีขาวที่แบบพร้อมสาดสีอะพี่ แบบสาดมาเลยฉันพร้อมทำอะนึกออกปะมันไม่ใช่แบบเราไม่ใช่ดำกับขาวอะแต่เราเป็นแบบขาวที่พร้อมแบบเอาสีเทลงมาเลย ฉันพร้อมที่จะรับอะนึกออกปะแล้วเราสนุกกับมันที่แบบเราสนุกกับการที่เขาจะสาดสีใส่เรา ผมอยากให้คนจำผมได้ว่ากาลครั้งหนึ่งผมเคยเป็นแฟนคลับจูงอาเชนและตอนนี้เขาแบบเขามีความสุขเขาได้เที่ยวเขาอยู่กับครอบครัวเขาแบบมีผลงานออกมาเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้น่าเสียดายจังเลยเนาะเขาไม่ได้ทำเพลงแล้วอยากให้เขากลับมาแสดงอีกจังเลยเขาอยากให้เขามาเล่นหนังอีกจังเลยหุย
หรือว่าให้มีคนพูดถึงว่าเนี่ยแต่ก่อนนะมีดาราอีกคนหนึ่งชื่อจิงไฮเชนอะไรเงี้ยเขาดังมากเลยนะอุ้ยเขาแบบได้แบบไปเที่ยวรอบโลกทัวร์รอบโลกมีคอนเสิร์ตโอ้โหนับไม่ถ้วนเกิน100 อันอะไรเงี้ยผมอยากให้คนจดจำเราในแบบนั้นไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วก็แบบแค่จิตจดจำมาว่าแบบเขาทำให้ใครหลายๆคนมีความสุขให้แบบคนนึกถึงแล้วก็แบบอารมณ์แบบยิ้มตามอ่ะหรือว่าอยากให้คนมาคอสเพลย์เป็นเรานึกออกปะที่แบบอันนี้คือสิ่งที่แบบผมอยากให้คนแบบนึกถึงเราตอนใน10 ปีข้างหน้าอันนี้แค่จินตนาการก็รู้สึกดีละจริงๆนะคือง่ายๆเลยเราอยากจะให้คนจดจำเราในภาพของความสุขมากๆถ้าทำได้ผมจะดีใจมากถ้าเกิดพูดตรงๆเลยก็คือเป็นคนที่จริงๆมันไม่ห่างกันมากอะคือ of course มันอยู่แล้วคืออยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขตอนได้เห็นเราได้ดูผลงานเราคือจริงๆอันนี้ก็คือ1ความสุขแล้วคือจริงๆผมตอบได้เลยใน2อันอะมันก็คือมองแล้วเป็นแบบไอดอลภาพที่ดีมองไปแล้วมีแต่ความสุขไอคอนิกฟิลนั้นมากกว่าสำหรับดังนะแล้วก็ความสำเร็จก็รู้สึกว่าอยากจะคือจริงมองไอดอลก็คือคุณปู่กับคุณพ่อคือถ้าเกิดเราสามารถทำในสิ่งที่เขาสามารถทำได้แบบกับครอบครัวอันนี้แค่นี้ก็คือความสำเร็จแหละสำหรับดังนะก็ไม่ว่าจะแบบทำงานด้านไหนก็ตามวงการด้วยรู้สึกว่าแต่โกหลักของดังก็คือแบบจริงๆก็คือแค่อยากให้ที่บ้านไว้ใจพักผ่อนได้สบายมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรเลยไม่ต้องคิดอะไรเลยอยากจะจัดการกับเรียกว่าไงทำให้คนที่ดังรักอ่ะก็มีความสุขก็พอแค่นี้แหละของผมความสำเร็จของผมในชีวิตของจุงนะครับคือการได้เห็นน้องสาวน้องชายทุกคนแต่งงานครับแล้วเราได้อุ้มหลานอันนี้คือผมแปลว่าผมแบบทำมาหลายอย่างแล้วจนเราได้เห็นภาพนั้นแล้วอันนั้นคือประสบความสำเร็จสำหรับผมแล้วแปลว่าผมเนี่ยดูแลน้องมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ทารกเปลี่ยนผ้าอ้อมเช็ดเช็ดแบบเยี่ยวให้น้องส่งน้องไปโรงเรียน primary school high school แล้วก็ university จบปี 4ปุ๊บได้เจอคนดีๆส่งน้องไปในสถานที่ดีๆแล้วก็ได้แต่งงานมีลูกจบละชีวิตผมสบายใจละขอแค่ผมมีวาสนาได้อยู่เห็นจนวันถึงวันนั้นก็พอแล้วอยู่แล้วไม่อยู่แล้วใครจะไปรู้เพื่อนไม่มีใครรู้หรอกแต่สุดท้ายก็แค่อยากให้มันมีวันนั้นโอ้ถ้าเกิดพูดตรงๆเลยสำหรับผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่หมายถึงแบบไม่ได้เป็นคนที่กลัวอะไรมากหมายถึงเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ทำแต่ถ้าเกิดมันพูดอย่างเงี้ยมันวนมาเหมือนเดิมหรือบางทีเราอยากทำอะไรคือจริงๆอ่ะมันเชฟให้เราเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะการที่แบบบางทีครอบครัวเป็นอย่างเงี้ยคือการที่เราอยากทำอะไรมากแต่บางทีโดนห้ามเราก็ยิ่งอยากทำมันจะเป็นคนอย่างเงี้ยคือเราเลยไม่ได้กลัวอะไรมากอ่ะคือบางทีแบบที่บ้านไม่ให้ทำอย่างนี้แต่เราอยากทำใจจะขาดแหละสุดท้ายเราก็ต้องหาวิธีจนทำมันจนได้อ่ะก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้คิดเรื่องข้อผิดพลาดมากเท่าไหร่แค่รู้สึกว่าคือเราเต็มที่กับทุกอย่างเลยที่ทำก็คือเราแบบอย่างน้อยเราแบบได้ try แบบในสิ่งที่เราหมายถึงว่าเราได้ try our best อะ best ของเราจริงๆอะแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงอะมันก็จะตามมาเองผมเลยไม่ได้คิดมากขนาดนั้นนะคือผมทำให้ดีที่สุดมันปกติแล้วมันต้องมีความเครียดอยู่แล้วแหละต้องมีความเครียดอยู่แล้วแหละแต่ว่านี่จะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าแบบดีดความเครียดออกได้เร็วอะคือเครียดอะมันมีแต่เราโยนออกได้เร็วอะแล้วเรารู้สึกว่าเราก็แค่ทำให้ดีที่สุดก็คือเตรียมให้ดีที่สุดอะแบบคำนวณไว้ให้ดีที่สุดกลัวมากเลยพี่คือแบบ
พอด้วยความที่ทำงานตรงวงการเนี่ยผมแบบยืนอยู่บนเหมือนอยู่บนเส้นได้ที่ใช้ที่เรียกว่าความคาดหวังอะเพราะว่าผู้ใหญ่จะคาดหวังกับเราว่าจะทำอย่างนี้ ตั้งแต่ไม่ว่าจะงานไหนก็ตามนะ ขึ้นไปร้องเพลงทุกคนจะคาดหวังให้เราร้องเพลงดีเราไปแสดงเขาจะคาดหวังให้เราเล่นได้ เราไปเรียนที่บ้านก็จะคาดหวังให้เราว่าได้เกรดดี ทุกคนมีการคาดหวังกันหมด ซึ่งมันทำให้เรากดดันไหมเรากดดันมาก มันกดดันมาก ซึ่งเราจัดการจับจุดนี้ยังไง สุดท้ายอ่ะการซ้อมการแบบอะไรอ่ะมันจะทำให้แบบทุกอย่างดีขึ้น ใช่ ทุกอย่างดีขึ้นประสบการณ์ช่วยสอนเราต่างๆนะเราก็จะพร้อมมากขึ้นในทุกๆสถานการณ์แล้วผมรู้สึกว่าการกลัวหรือว่าการประหม่าไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไหนทุกวันนี้ผมขึ้นคอนเสิร์ตมาเยอะมากตอนเนี้ยคือแบบของค่าย LL แบบแฟนเฟสต่างๆนะผมพูดได้เลยนะมันแทบไม่มีอันไหนเลยที่ผมไม่ตื่นเต้นผมประหม่าทุกครั้งผมกดดันตัวเองทุกครั้งขาสั่นทุกครั้งถึงแม้ว่าเราจะซ้อมมาเยอะแค่ไหนก็ตามนะผมประหม่าทุกครั้งเลยมือผมเย็นปลายนิ้วผมเย็นมากแต่ผมชอบสิ่งนี้มากเลยนะผมชอบความรู้สึกนี้มากเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังมีชีวิตอยู่แต่สุดท้ายอ่ะพอมันขึ้นไปแล้วมันจะมีจุดบางอย่างที่เราคอมฟอร์ตมันจะมีจุดที่แบบไม่เกรงแล้วไม่ประมาทแล้ว enjoy ซึมซับกับบรรยากาศ enjoy กับจุดที่ยืนอยู่ใช่ผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งนี้แหละไม่คุย ไม่คุย ไม่คุยเลย แต่มันมองออกชัดมากว่าวันนี้ดังมันเงียบๆอ่ะมันน่าจะเหนื่อยงั้นก็ต่างคนต่างอยู่นะก็แบบว่าจะเป็นแบบก็มันดูออกอ่ะเพราะว่าพวกผมก็ไม่ค่อยได้แบบ เก็บอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วแบบสมมติว่าเหนื่อยก็เหนื่อยนอนเหนื่อยก็นอน มนุษย์เหมือนกัน ถ้าเหนื่อย ถ้า ก็ ไม่ เห เห นื่ นื่ อ อย ยถ้าไม่เหนื่อยก็มานั่งคุยสมมติว่าถ้าไม่เหนื่อยก็มานั่งกินข้าวกัน แต่ถ้าเหนื่อยก็ไม่มีใครกินข้าวเลยนึกออกไหมใช่ ก็ปกติทุกคนรู้มันอยู่ด้วยกัน4 ปีแล้วก็รู้ว่าแบบเหนื่อย หิวอยากทำอะไรอะไรเงี้ยมันรู้กันอยู่แล้วครับ หรือว่าวันไหนอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยก็ดูออกว่าอันไหนวันไหนอารมณ์ไม่ดีก็ค่อยหาจังหวะที่แบบลงตัว ในการที่แบบเป็นไรไหมนะถ้าถามว่าเราอยู่ด้วยกันเยอะไหมเยอะมาก ผมเจอดังบ่อยกว่าแม่ผมอีกจริงผมเจอดังบ่อยกว่าแม่ผมอีก1 ปีเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเวลาเฉลี่ยเนี่ยถ้านับในแบบในนาฬิกาที่แบบวัดค่านี้ได้ ถ้ามันสามารถตรวจได้จริงๆนะ ว่าอยู่ใกล้ ดัง กัน นะดังจะอยู่นี่ได้1 2 3นี่ไม่เกินนี้1 2 3 1 2 3นี่เลยทองเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงเนี่ยจะมีดังอยู่เสมอ มันต้องมีอยู่แล้วใช่มันเรียกว่าไงมันทำงานด้วยกันแล้วก็มีซีรีส์ด้วยกันเรื่อยๆอยู่แล้ว อย่างของปีหน้าก็จะมีซีรีส์เหมือนกัน ให้ตายไงมันก็ต้องเจอนึกออกใช่ไหม ตายยังตอนนี้ยังไม่ตายนะ ยังไม่ตาย นะ แต่ก็ยังไม่ตายหรือจะตายก็ต้องเจอกันอยู่ดีใช่ครับผมมัน ถ้า คือ ตายแล้วอย่าเพิ่งเจอมึง อย่าเพิ่งเจอนะ ไม่ตาย ไม่ตาย ผมชอบแล้วแต่ดาวผมชอบแล้วแต่ดาวเพราะว่ามันเป็นซีรีส์เริ่มต้นของพวกเรา แล้วก็มันเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ๆในชีวิตผมด้วย เพราะว่าเหมือนมันเป็นเรื่องที่ผมเข้ามาในค่ายเรื่องแรกใช่ไหมแล้วแบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณพ่อเสียพอดีคุณพ่อเสียพอดีก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะไม่รู้แบบมันเหมือนแบบมืด8 ด้านแล้วแบบอยู่ดีๆมีซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาให้ทำให้แบบคนรู้จักเราแล้วเราได้โอกาสมากได้โอกาสเหมือนประตูแบบมันคือมืด8 ด้านใช่ไหมแล้วแบบอยู่ดีๆก็มีแสงสว่างมาจากด้านหนึ่งก็คือซีรีส์เรื่องนี้ที่ทำให้คนได้รู้จักเราแล้วหลังจากที่คนรู้จักเราก็มีโอกาสมากขึ้นในการทำงานอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เราในชีวิตเรามันก็ดีขึ้นเรามีคนรักมากขึ้นเราได้ทำงานมากขึ้นได้ดูแลครอบครัวได้อย่างจริงจังอย่างแบบอย่างภาคภูมิใจดีกว่าแบบผมยังจำได้เลยแบบเอาเงินก้อนนึงให้แม่
ใส่กระติกข้าวเหนียว แม่เอ๊ะเฮ้ยสุดยอดแบบเป็นความรู้สึกที่แบบอยากทำมันนานมากเลยแบบอีกเรื่องนึงที่ชอบมากๆเราชอบมากๆเลยคือ The Heart Killer เพราะว่าได้เล่นกับพี่เฟิร์สพี่เข้าตังค์ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องนี้แบบเป็นเรื่องที่ได้โอกาสเหมือนกันคือนอกจากจะชอบตัวเรื่องแล้วรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่เรา global จริงๆได้งานที่มัน global มากขึ้น ได้ทำเหมือนซีรีส์เรื่องนี้เหมือนเปิดให้ผมได้แบบไปออกท่องโลกกว้าง ได้งานแบบที่เป็นแบบ international มากขึ้น ได้ไปแฟชั่นวีคได้เจอคนนู่นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราได้ไปทัวร์รอบโลกกับเพื่อนๆด้วย ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จมากในมุมของผม ก็คือแล้วแต่ดาวคือจริงๆมันเป็น door opener จริงๆนะ door opening แบบเปลี่ยนชีวิตแหละเพราะจริงๆก็คือ ไม่เคยคาดคิดคาดหวังมาก่อนเลยตั้งแต่เด็กเลยว่าแบบจะได้มาเล่นซีรีส์ขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่ามาอยู่จุดนี้นั่นแหละครับ ก็เลยรู้สึกว่า แล้วแต่ดาวเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็จะไม่มีวันลืมมันสำหรับดังก็คงเป็นเรื่องแล้วแต่ดาวที่ต้องให้มันจริงๆ คือเป็นตัวแบบทำให้เราแบบ first appear on screen เลยใช่ซึ่งในตระกูลบุญประเสริฐมันไม่มีใครเลยนะอาจจะมีพ่อเกือบได้ appear on screen รอบหนึ่งละสมัยก่อนเขาประกวดโดมอนแมนไงก็เลยแบบมันอาจจะแบบโยนมาจากตรงนั้นมาให้เราครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าจดจำ Day to Date จริงๆบทเนี้ยผมชอบมากเลยนะหมายถึงว่ารู้สึกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่ตั้งแต่เล่นมารู้สึกว่าคลิกกับตัวนี้ที่สุดละที่เรารู้สึกว่าแบบชอบกับมันจริงๆอันนี้พูดถึงแค่ตัวละครนะนิสัยตัวละครนะรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่โตขึ้นเป็นตำรวจเป็นทางการ mature เป็นผู้ใหญ่เราก็รู้สึกว่าแบบชอบบทของ Day to Day เช่นกันเรื่องนี้ผมให้แบบความชอบระดับคล้ายๆจะมีความคล้ายๆ Heart Killer ครับความชอบนั้นจะอยู่ระดับเดียวกัน เพราะว่ามันมีความวัดมันมีความอินเตอร์พอสมควร แล้วก็ด้วยความที่เอาจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยดูสืบสวนสอบสวนเท่าไหร่จริงๆนะไม่ค่อยดูสืบสวนสอบสวนเท่าไหร่แต่พอมันมาในบริบทของแบบซีรีส์รักมีความแบบเนื้อเรื่องแบบรักด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆดีสำหรับผมก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกฟีดแบ็กทุกคอมเมนต์ครับผมว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นยังไงคนชอบมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มันเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นแล้วก็อยู่ใน Netflix ด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบคนก็สามารถเข้ามาดูได้ง่ายครับผมแล้วก็แต่มันไม่มีอะไรเลยเนาะนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆเพราะว่าถ้าไม่มีแฟนๆคนดูคือเขาก็ไม่สามารถแบบดันเทรนขึ้นมาให้คนอื่นๆข้างนอกด้อมเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกฟีดแบ็กแล้วก็ทุกคอมเมนต์เลยว่าแบบฉันติดตรงนั้นนะฉันติดตรงนี้บางทีมันก็จะมีเนกาทีฟคอมเมนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวพวกเราก็คืออ่านแล้วก็ปรับปรุงทุกอย่างผมพูดได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมโปรโมทหนักที่สุดในชีวิตแล้วครับโปรโมทหนักที่สุดในชีวิตแล้วเพราะผมรู้สึกว่าตอนแรกตอนที่ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้คาดหวังกับมันเลยเพราะว่าตอนที่ถ่ายมันมีหลายจุดมากที่ผมไม่ชอบแล้วแบบเรานึกภาพไม่ออกเราแบบเราไม่เห็นภาพตอนที่เราถ่ายอาจจะเป็นเพราะเราแสดงเองด้วยมั้งต่างๆนาอะไรเงี้ยแต่พอได้มาดูผลงานจริงๆได้มานั่งดูจริงๆที่แบบเขาตัดออกมาเรียบร้อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายของเราไปเยอะพอสมควรไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างที่มันออกมามันค่อนข้างจะโอเคมันทำให้ผมแบบรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันเซอร์ไพรส์ผมมากจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าพอใจแล้วผมก็อ่านฟีดแบ็กแฟนๆก็ส่วนมาก 90% ก็ทุกคนก็คิดเห็นเหมือนคล้ายๆผมในเรื่องของแบบความเหมือนในเรื่องของ
แบบตัวละครอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผมแฮปปี้กับผลงานเรื่องนี้แล้วผมก็ proud ได้ present ที่จะแชร์สิ่งนี้ออกไปเพราะว่ารักในผลงานตัวเองมากๆภูมิใจแบบในสิ่งที่เราทำผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้ดีกว่าผมรู้สึกว่าผมเห็นความรักจากแฟนคลับจริงๆที่แบบไม่ใช่แค่แบบโซเชียลมีเดียหรือว่ามีโซเชียลเทรนด์ผมเห็นแบบแฟนคลับของผมได้แบบทำโปรเจกต์ทำนู่นนี่นั่นมานั่งขยันด้วยกันได้แบบมานั่งแบบปรึกษาเรื่องแบบวันนี้เราจะทำยังไงดีให้แบบน้องเหลืองของเราเนี่ยไปอยู่ทุกที่ผมไปเห็นเขาไปนั่งแอบฟังแฟนคลับทำสเปซเข้าประชุมกันแบบแฟนคลับทุกคนแบบนั่งประชุมกันแบบเอาจริงเอาจังว่าแบบเราต้องพาลูกของเราไปในจุดที่ดีขึ้นนะทำอย่างนี้สิคิดอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆนะเราทำแบบนี้ดีไหมเหมือนครั้งนี้ผมได้เห็นแฟนคลับของผมสามัคคีกันมากๆซึ่งผมเอนจอยมากกับการระหว่างทางที่แบบซีรีส์เรื่องนี้ออนแอร์เพราะว่าผมได้เห็นความ creativity ของแฟนคลับผมเอนจอยมากเลยอ่ะผมรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมเหมือนแบบถึงแม้ว่าเขาอยู่ในโซเชียลแต่ผมรู้สึกว่าเราใกล้กันมากเลยนอกจากในโซเชียลคือมันเห็นได้ในอีเวนต์เลยในอีเวนต์ก็คือจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเยอะมากเลยนะที่เราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีใจมากๆเลยที่แบบครอบครัวมันเติบโตมากขึ้นแบบสามัคคีกันมีทำแบบฟู้ดโปรเจกต์แบนเนอร์ของแบบต่างประเทศก็มีนะแบบที่ไปแฟนมีตประเทศนั้นๆก็จะมีพวกแบบโปรเจกต์ขึ้นตึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นแล้วมันแบบมันตื้นตันนะมันแบบอยากจะขอบคุณทุกคนอีกรอบจริงๆที่ซัพพอร์ตมาขนาดนี้ครับผมเชื่อว่าอย่างน้อยไม่มากก็น้อยอ่ะมันจะทำให้ในอนาคตของเราอ่ะเรามีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นผมอยากเจอแฟนคลับของผมแฟนคลับของผมอยากเจอผมก็อยากทำให้มันดีที่สุดใช่มีแฟนคอนชื่อว่า Eyes on You ครับผมก็คือจะเป็นถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยก็คือแบบมีตาให้เธอตลอดเสมอแบบมองมาที่เธอตลอดคือจะเป็นฟีลเหมือนมองเธอตลอดอยู่แล้วก็จะเป็นคือเธอในที่นี้ก็คือจะเป็นแบบเหมือนแฟนคลับคือไม่ว่าจะอะไรก็จะมองเธอคิดถึงเธอนึกถึงเธอตลอดก็คือคอนเซปต์มันคือแบบเหมือนความรักให้กันและกันนะครับคือจริงๆถ้าขยายจากดังอีกทีครับคือมันจะคอนเซปต์เราอ่ะมันจะเกี่ยวกับ target eyes on you เนี่ยมันคือการส่องกล้องมามันคือด้วยความที่แบบซีรีส์ของเราก่อนหน้านี้เราใช้ปืนค่อนข้างเยอะเราก็เลยเอาคอนเซปต์การปืนเนี่ยมาใช้เป็น eyes on you หรือว่ายิง target ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะยิงคุณแต่สิ่งที่เรายิงออกไปมันคือความรักของเรายิงไปโดนหัวใจของคุณอะไรก็มีร้องมีเพอร์ฟอร์มก็จริงๆเคยพูดไปแล้วในอีเวนต์อะไรเงี้ยคือก็คุยกันเขาอยากให้ทำเป็นเหมือนเรียกว่าไงแบบเป็นโชว์ขึ้นมาเป็นฟิลเหมือนแบบมิวสิควลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแบบนี้หรือเปล่าแต่ก็จริงๆก็อยากจะทำแบบอะไรเพอร์ฟอร์แมนซ์แบบที่แบบเป็นเล่าเรื่องเป็นภาพสตอรี่อะไรให้คนดูเหมือนกันนะคือทางฝั่งค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีฝั่งครีเอทีฟเขาก็เป็นคนคิดมาให้เขาก็มานั่งศึกษาจุงดังอยู่ประมาณนึงเขานั่งศึกษาเลยทั้งชีวิตประจำวันต่างๆนานาแบบการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยเขามานั่งวิเคราะห์เป็นเดือนเลยครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนจนเขาก็พวกพี่ทำกันบ้านมาแล้วพวกพี่รู้แล้วว่าจุงดังเป็นคนประมาณไหนไม่ธรรมดาแล้วกันครับผมว่าไม่เคยทำอะไรธรรมดาอยู่แล้วเป็นไงแหละขิงหน่อยจริงคือผมจะใส่สุดตัวเลยครับเหนื่อยแค่ไหนก็มาเถอะผมจะเหนื่อยให้ทุกคนเองเพื่อโชว์ที่ดีที่สุดยังไงก็ต้องใส่สุดตัวตั้งใจกับมันให้มากที่สุดครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมกับจุงดัง Eyes on You Fan Con นะครับผมโซ Sold เอา out แล้วเหรอครับผม Oh my สำหรับคน God ที่มีบัตรนะครับผมก็มาดูโชว์สุดพิเศษด้วยนะครับผมแล้วก็มาตรงเวลานะทุกคนห้ามพลาดนะครับ Don't miss it นะจ๊ะเจอกันจ้า